ครับวันนี้นะครับป๋อก็มาถ่ายนิตยสารเดี่ยวครับของ Pera นะครับก็มี4ลุกเลยวันนี้ครับวันนี้แฮปปีมากๆเลยครับฝากติดตามลุกทั้งหมดในนิตยสาร Pera ของป๋อด้วยนะครับเพอล่า的朋友们大家好我是弟弟เชนดี้ตีครับผมวันนี้มาถ่ายนิตยสารกับเพอล่านะครับผมทั้งหมดมี4ลุคก็รู้สึกว่าเป็น4ลุคที่เท่แล้วก็น่ารักมากๆครับผมมีความแสบสนฉบับตีตีเชนดี้ตีนะครับฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับถ้าให้เลือกกลิ่นสักกลิ่นตอนถ่ายด้วงน่าจะเป็นกลิ่นน้ำหอมครับเพราะว่าบ้านฉินเนี่ยทำน้ำหอมแล้วก็มีความทรงจำกับน้ำหอมแบบเยอะเลยอย่างตอนที่เพิ่งได้เป็นแฟนกันกับด้วงครับก็ตื่นมาก็ฉีดน้ำหอมให้ด้วงเลยอะไรอย่างงี้อยากจะบอกว่าสู้ๆนะทำให้เต็มที่ในทุกโอกาสที่ได้รับเลย ถ้าเปรียบตี๋เป็นขนมหวานน่าจะเลือกดาร์กช็อกโกแลตครับเพราะว่าเป็นขนมที่หวานแต่มีความแบบความเท่อยู่ของขวัญที่มีความหมายคงเลือกเป็นอ c เซสซอรีครับอย่างตอนวันเกิดก็ซื้ออ c เซสซอรีให้เหมือนกันเพราะว่ารู้ว่าน้องชอบอะไรเงี้ยแล้วก็มีความหมายดีเทลต่างๆด้วยครับครั้งล่าสุดที่ร้องไห้น่าจะเป็นตอนรวมพลครับกับตอน Final EP มันเป็นความรู้สึกที่แบบตื้นตันอะไรเงี้ยแบบคือผมไม่คือตั้งแต่ตอนโตมาเลยเวลาร้องไห้จะส่วนใหญ่จะเกิดจากความสุขมากกว่าเลยเวลาเศร้าๆไม่ค่อยร้องไห้ครับโหยากเลย ถ้าเลือกระหว่าง2อันนี้คงอยากให้เป็นทุกคนครับแต่ว่าถึงมันจะเกิดขึ้นได้ยากแต่ก็อยากให้ทุกคนแบบเข้าใจในตัวเราครับโตขึ้นแล้วตอนนั้นมันคือแบบเกิดอะไรขึ้นโตขึ้นแล้วเหรอครับอืมถ้าจุดแรกผมว่าน่าจะเป็นตอนรวมพลครั้งแรกครับของตีปอตอนนั้นคือเพิ่งประกาศพาร์ทเนอร์เลยแล้วก็เป็นอีเวนต์แรกเลยครับที่ได้ทำงานด้วยกันแล้วเสร็จทีนี้ก็มีรวมพลคือวันนั้นอ่ะกำลังเดินไปตอนแรกก็ชิวๆก็ผมแบบมีแบบคนแค่แบบตรงนี้แบบพูดคุยกันแบบชิวๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปถึงอ่ะตกใจเลยเพราะว่ามีคนแบบเยอะกว่าที่คิดเยอะมากครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็แต่ละรอบก็คนเยอะขึ้นเรื่อยๆครับก็รู้สึกว่าเติบโตมาเรื่อยๆก็ดีใจมากๆเลยครับมีนะครับเก็บไว้อยู่บ้างครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ผูกพันแบบแน่นแฟ้นอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามีของหลายๆชิ้นเลยครับที่เราเก็บไว้เพื่อนึกถึงความทรงจำต่างๆเลยน่าจะเป็นคำพูดครับจากคนรอบตัวอะไรเงี้ยว่าสู้ๆนะเก่งแล้วหรือแบบสักวันมันจะมีวันของเรา ครับก็คำพูดพวกนี้คือแบบเป็นแรงหนึ่งครับเป็นแรงหนึ่งที่ทำให้เรายังสู้ต่อน่าจะเป็นเวลาเขาชมว่าเก่งแล้วอะไรเงี้ยหรือแบบเขามั่นใจในตัวเราแบบว่าอืมทำได้แล้วอะไรเงี้ยครับแบบเหมือนแบบเป็นเป็นกำลังใจที่ดีมากๆในการที่แบบเขาเชื่อในตัวเราเนี่ยในวันที่แบบเราไม่ได้เชื่อในตัวเองขนาดนั้นโอ้โฮ เลือกเลือกวาฬแล้วกันครับเพราะว่าเป็นปลาทองในตู้ปลามันคงแคบแล้วก็ดูไม่น่าสนุกเท่าไรอืมเป็นปลาวาฬน่าจะได้ผจญภัยน่าจะได้ไม่ต้อง eat อาหารเม็ดโอ้โฮที่จริงชอบทั้งคู่นะครับแบบพี่ก็ได้น้องก็ได้ถ้าแบบเรียกในแบบมูดที่มันดีอะไรเงี้ยแบบเรียกในความรู้สึกที่แบบแฮปปีดีๆ ก็โตแหละแต่ว่าถ้าวันไหนเหนื่อยหรือแบบอยากได้คนแบบที่พึ่งพาอะไรก็ยังมีปออยู่ตรงนี้นะครับอย่าลืมนึกถึงปอนะ
ครับก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกคนที่แบบซัปพอร์ตป๋อมาถึงตรงนี้ครับ แล้วก็ไว้มีโอกาสมาเจอกันต่อหน้าเลยครับ ก็ไว้เจอกันนะครับรักทุกคนนะ น่าจะเป็นประโยคที่ด้วงพูดว่า enjoy the moment living the day ครับ เพราะว่าสำหรับติรู้สึกประโยคนี้เป็นความที่เหมือนแบบ enjoy the moment คือก็รู้สึกสนุกสนานกับโมเมนต์นั้น แล้วก็อยู่แบบให้อยู่วันนั้นให้รอดไปก่อนสำหรับตีอะไรเงี้ยเพราะว่าอีกวันหนึ่งถ้าเราแบบมัวแต่ไปคิดถึงอนาคตข้างหน้าที่มันสมมุติวันนี้แล้ววันพรุ่งนี้ต้องเจองานใหญ่หรือว่างานอะไรที่มันเครียดๆแล้วเราคิดไปก่อนวันนั้นที่เราใช้ชีวิตอยู่มันก็จะรู้สึกแบบกดดันตัวเองหมดเลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าชอบคำนี้ครับก็ปกติอยู่แล้วที่อาชีพนักแสดงหรือว่าอะไรแบบนี้ต้องส่งแบบ energy ให้คนอื่นทั่วไปแต่ว่าทุกวันนี้ถามว่า energy เต็มไหมก็มีบางวันที่เต็มบ้างไม่เต็มบ้างครับแล้วก็การ boost energy ของเราคือมีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆของดูมันดิหรือว่ามีพี่ๆทีมงานอย่างนี่นะฮะมีพี่ทีมงานคอย boost energy เรามีพี่ป๋อมีใครอื่นๆที่แบบคอยแบบบูสต์เราตลอดอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่า1วันมีคนแบบเติมพลังใจเยอะแยะครับผมปกติก็จะถ่ายรูปครับแล้วก็การเก็บผลงานก็ต่างกันไปแบบถ่ายบางอันก็ถ่ายPolaroidครับบางอันก็ถ่ายเป็นรูปโทรศัพท์ครับอืมปกตินอกจากงานแสดงแล้วจะคุยอะไรกับพี่ป๋อบ้างน่าจะเป็นเรื่องแบบการร้องการเต้นครับผมเพราะว่าน่าจะเป็นสิ่งที่แบบเหมือนที่เคยบอกมาตลอดว่าเราชอบเหมือนกันเลยพอคุยเรื่องนี้ปุ๊บแล้วแบบเราได้เจอคลิปที่เราแบบเราชอบหรือว่าคลิปที่ดูตัวเองที่เป็นการร้องการเต้นอะไรเงี้ยมันก็คุยได้ยาวครับคุยได้นานขึ้นอะไรอย่างงี้ เปรียบเป็นมังกรองแล้วกันครับเพราะว่าพี่ป๋อชอบกินมังกรองแล้วก็เคยมีเรื่องราวที่เขาไปเหมือนแบบไปปารีสด้วยกันแต่ว่าเหมือนแบบเป็นวันที่กำลังจะบินกลับแล้วหรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกันเป็นวันที่ใกล้จะบินกลับแล้วมั้งแล้วก็เหมือนเป็นร้านที่ร้านมังกรองชื่อดังของฝรั่งเศสพี่ป๋อแบบเดินเข้าไปเหมือนจะไม่ทันเพราะว่าร้านปิดแล้ว ใช่เขาแบบเหมือนแบบแอบนอยนิดนึงครับก็มีวันที่ฟ้าสดใสบ้างแล้วก็มีวันที่ฝนตกบ้างครับใช่ก็ปกติของทุกคนอยู่แล้วน่าจะมีวันที่ดีแล้วก็ไม่ดีแตกต่างกันไปอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะมีช่วงที่ฟ้าครึ้มๆวันนั้นนะครับฟ้าครึ้มๆก็น่าจะมีเหมือนกัน น่าจะเกิดบ่อยมากกว่าแบบฝนตกหรือว่าสดใสอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเวลารู้สึกอะไรแบบนั้นก็วันรุ่งขึ้นก็จัดการความรู้สึกตัวเองได้ครับก็เรียนรู้กันไปครับในแต่ละวันคิดว่าเป็นคนอื่นอ่านง่ายครับเรื่องความรู้สึกเพราะว่าเราเป็นคนที่รู้สึกอะไรก็แสดงออกไปเลยอะไรอย่างงี้ไม่ค่อยเก็บเท่าไหร่ ถ้ามีโอกาสไปเที่ยวตอนนี้แหละครับที่อยากไปที่สุดน่าจะเป็นอืมฟินแลนด์แล้วกันอยากไปเที่ยวอยากไปดูแสงเหนือครับแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้น่าจะเป็นโทรศัพท์ครับเพราะว่าแบบอาจจะถ่ายรูปเก็บไว้ได้อะไรอย่างงี้อยากเรียนรู้ภาษาครับผมอยากแบบพูดได้ทุกภาษาน่าจะเป็นแบบสิ่งที่ดี ไม่รู้ตัวหรอกว่าครั้งแรกคือตอนไหนแต่ว่ารู้อีกทีหนึ่งก็คือมีพี่ๆทุกคนอยู่แล้วอะไรอย่างงี้แบบถ้าเรามองย้อนกลับไปก็เราก็จำไม่ได้หรอกว่างานแรกที่เรารู้สึกว่าพี่ๆมาหาเราเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกขอบคุณพี่ๆทุกคนอยู่แล้วตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาตรงนี้เนี่ยตั้งแต่คนที่อยู่ตั้งแต่แรกหรือว่าคนที่เจอระหว่างทางหรือว่าเจอทุกวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
ก็ฉายาที่พี่ๆตั้งให้ก็ชอบทุกอันเลยครับ เพราะว่าแต่ละชื่อคือก็คิดได้ไงอะไรอย่างงี้แบบว่าน่ารักดี ไม่พึ่งพาพี่ชายถือว่าโตได้ไหม ถือว่าโตได้ แต่ว่าก็ยังต้องพึ่งพาพี่ชายอยู่ครับ เพราะว่าจะได้เป็นพี่ชายที่แสนดีดูแลน้องชาย การพึ่งพาก็คือน่าจะเป็นการช่วยเหลือกันและกันครับผมน่าจะเป็นพื้นฐานของสังคมหลายๆสังคมอยู่แล้วที่ต้องเจอกันแล้วเราต้องเฮ้ยพึ่งพาอาศัยกันอะไรอย่างงี้น่าจะเป็นแบบปกติครับเลยแบบว่า มันทำให้เกิดการแบบมีปฏิสัมพันธ์แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับยังมีแบบคนที่คอยแบบช่วยเหลือเราอยู่หรือว่าบางครั้งที่มีคนมาขอความช่วยเหลือเราก็ช่วยเหลือเขาได้ครับถ้าตอนนี้ได้เจอตัวเองอีก10 ปีข้างหน้าล่ะครับตอนนี้21ถ้าเจอตัวเองตอน31ก็น่าจะพูดว่าอืมเหนื่อยไหมครับแล้วก็เอ่อมีความสุขหรือเปล่าใช่เพราะว่าก็10 ปีต่อจากนี้น่าจะมีอะไรหลายๆเรื่องที่ต้องเจอแล้วก็น่าจะมีเรื่องท้าทายมากขึ้นแบบมากๆก็อยากฝากถึงตัวเองอีก10 ปีเหมือนกันว่าสู้ๆครับ อืมก็ฝากถึงพี่ๆทุกคนนะครับผมก็ฝากสนับสนุนตีพี่ปอตลอดไปนะครับไม่ตลอดไปก็ได้ก็อยู่ให้นานที่สุดนะครับแล้วก็ขอบคุณที่เอ็นดูแล้วก็ขอบคุณที่รักพวกเรามากๆขอบคุณที่ใจดีกับตีกับพี่ปอมาตลอดเลยนะครับแล้วก็รักนะอยู่กันไปนานๆนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ